ก็ส่วนเอาที่หมู่บ้านนะคะก็คือชอบแบบเป็นธรรมชาติไม่อยู่ติดถนนเสียงรถดังอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนที่ในส่วนของบ้านของตัวเองก็คือชอบห้องตรงห้องรับแขกก็คือมีความสุขก็คือตอนที่เรามาอยู่ด้วยกันค่ะแต่ก็ชอบบ้านคือชอบสีฟ้าอยู่แล้วดูแล้วรู้สึกว่ามันเย็นสบายช่วงเวลา1 วันที่ดีที่สุดก็จะเป็นช่วงเวลาตอนเย็นที่เลิกงานได้กลับมาอยู่กับอะไรที่รู้สึกว่าเป็นบ้านคือรู้สึกครอบครัวคือมีพ่อแม่ลูกที่อยู่ด้วยกันทำกิจวัตรประจำวันด้วยกันค่ะตรงนี้ค่ะก็เริ่มทำงานที่ดอยตุงเมื่อปี43ค่ะแล้วก็ที่เน้นก็คือตอนนี้ก็คือก็ส่วนของเราที่เราทำนะคะคือภูมิใจก็คือ